ถ้าพายุเศรษฐกิจลูกใหญ่กำลังมาคุณจะเลือกเป็นคนที่ถูกซัดหายไปหรือเป็นคนที่ยืนรอช้อปปิ้งของถูกอยู่บนฝั่งคนส่วนใหญ่คิดว่าวิกฤตทำให้ทุกคนจนลงความจริงก็คือวิกฤตไม่ได้ทำลายทุกคนเท่ากันมันคัดคนที่ไม่มีระบบออกจากเกมก่อนข่าวเลิกจ้างทำให้คุณกลัวเงินเฟ้อทำให้เงินเดือนดูเล็กลงทุกเดือนดอกเบี้ยหนี้และค่าครองชีพกำลังกัดกินอำนาจต่อรองของคนที่ใช้ชีวิตเดือนชนเดือนปัญหาไม่ใช่แค่คุณหาเงินได้น้อยแต่คือรายได้ก้อนเดียวของคุณอาจหายไปได้ในคืนเดียวและนี่คือจุดที่คนรวยคิดต่างพวกเขาไม่ได้รอให้โลกกลับมาปกติพวกเขาเตรียมตัวตั้งแต่ตอนที่คนอื่นเชื่อว่าพายุคงไม่มาถึงบ้านตัวเองเพราะวิกฤตเศรษฐกิจไม่ถามว่าคุณพร้อมหรือไม่มันดูแค่ว่าคุณมีเกราะมีเงินสำรองและมีทางเลือกหรือเปล่าวันนี้ผมจะเปิด5เช็คลิสต์ลับที่คนมีวินัยทางการเงินใช้รับมือวิกฤตตั้งแต่การทำให้รายได้คุณไม่ผูกกับทักษะเดียวไปจนถึงการเตรียมเงินไว้ซื้อโอกาสตอนที่ตลาดเต็มไปด้วยความกลัวคุณจะเห็นว่าทำไมการออมเงินอย่างเดียวไม่พอและต้องวางแผนการเงินให้เงินกับทักษะทำงานเป็นทีมเดียวกันสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามา Money Control คือพื้นที่ของคนที่ไม่ยอมให้ข่าวร้ายหนี้และอารมณ์ของฝูงชนมาคุมชีวิตคุณกดกระดิ่งไว้ตอนนี้เพราะตอนวิกฤตมาคนที่ได้ยินสัญญาณก่อนจะมีเวลาสร้างทางหนีมากกว่าอย่ารอให้บริษัทประกาศลดคนแล้วค่อยถามว่าควรทำอะไรเพราะตอนนั้นคนทั้งตลาดจะวิ่งเข้าประตูเดียวกันจากที่พวกเราคุยกันในคอมเมนต์คลิป7กฎลับรวยเงียบผมเห็นหลายคนเริ่มมีวินัยมากขึ้นนั่นคือเกราะป้องกันชั้นดีแต่ในยามวิกฤตคุณต้องมีดาบด้วยและ5ข้อนี้คือดาบที่ทำให้คุณไม่ใช่แค่รอดแต่มีสิทธิ์เลือกเกมที่คนอื่นไม่มีแรงเลือกคนที่มีรายได้เดียวมักคิดว่าตัวเองปลอดภัยจนวันที่ทั้งอุตสาหกรรมเปลี่ยนกติกาโดยไม่ขออนุญาตกลยุทธ์ที่ 1 ประกันชีวิตด้วยทักษะครับลองนึกภาพพนักงานคนหนึ่งทำงานโปรแกรมเดิมมานาน10 ปีเขาขยันตรงเวลาและรู้ระบบทุกปุ่มแต่วันหนึ่งบริษัทเปลี่ยนไปใช้ออโตเมชันทักษะที่เคยทำให้เขาเด่นกลับกลายเป็นต้นทุนที่บริษัทอยากตัดนี่คือผู้ร้ายตัวแรกของคนทำงานผมเรียกมันว่ากับดักทักษะเดี่ยวมันไม่ได้ทำร้ายคุณตอนที่เศรษฐกิจดีมันทำให้คุณดูมีความสามารถด้วยซ้ำแล้วรอตลาดเปลี่ยนก่อนเปิดเผยว่าคุณมีทางหนีแค่ทางเดียวความต่างระหว่างคนที่มีทักษะเดียวกับคนที่มี skill hedging เหมือนร้านค้าที่มีประตูทางเข้าแค่บานเดียวกับบ้านที่มีทางออกหลายด้านตอนเกิดไฟไหม้คุณอาจไม่ได้ตกงานเพราะคุณไม่เก่งแต่เพราะความเก่งของคุณถูกล็อกไว้กับเครื่องมือบริษัทหรืออุตสาหกรรมเดียวกลไกนี้ทำงานผ่านสิ่งที่เรียกว่า specialization trap มนุษย์ชอบทำสิ่งเดิมเพราะสมองประหยัดพลังงานยิ่งทำแล้วได้คำชมได้เงินเดือนได้ความคุ้นเคยโดพามีนจะบอกคุณว่านี่คือเส้นทางปลอดภัยแต่ตลาดไม่ให้รางวัลกับความคุ้นเคยตลาดจ่ายให้กับสิ่งที่แก้ปัญหาได้โดยเฉพาะตอนบริษัทกำลังลดต้นทุนคนที่ทำงานตามคำสั่งจะถูกเทียบกับซอฟต์แวร์แต่คนที่ขายได้ตัดสินใจได้เจรจาได้และเชื่อม AI เข้ากับปัญหาจริงจะถูกมองเป็น leverage แค่ขยันจึงไม่พอครับเพราะความขยันที่ไม่มีมูลค่าตลาดคือแรงงานราคาถูกที่ทำงานนานขึ้นดูกรณีของ IBM ช่วงต้นทศวรรษ 1990บริษัทเผชิญวิกฤตหนักจากโลกคอมพิวเตอร์ที่เปลี่ยนไปสิ่งที่พยุงบริษัทไม่ใช่การยึดติดกับการขายเครื่องเดิมแต่คือการขยับจากฮาร์ดแวร์ไปสู่บริการการแก้ปัญหาและความสัมพันธ์กับลูกค้าองค์กรคนทั่วไปมองว่า IBM ขายคอมพิวเตอร์แต่สิ่งที่ทำให้มันอยู่รอดคือการขายความสามารถในการช่วยลูกค้าตัดสินใจในโลกที่ซับซ้อนขึ้นและนี่คือบทเรียนสำคัญของเดิมอาจถูกแทนที่ได้แต่คนที่ช่วยให้คนอื่นรอดย่อมแทนที่ยากกว่าคุณไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกอย่างนั่นคือกับดักของคนที่ฟังเรื่อง upskill แบบผิวเผินเป้าหมายไม่ใช่สะสมคอร์สจนเต็มเครื่องเป้าหมายคือสร้างทักษะ3ชั้นที่หนุนกันชั้นแรกคือทักษะหลักที่คุณหาเงินอยู่ตอนนี้ชั้นที่2คือทักษะสื่อสารมูลค่าเช่นการขายการนำเสนอการเจรจาหรือการเขียนชั้นที่3คือทักษะทวีแรงเช่น AI การวิเคราะห์ข้อมูลการออกแบบระบบหรือการสร้างออเดียนซ์ของตัวเองเมื่อ3ชั้นนี้จับกันคุณจะไม่ใช่แค่คนทำงานเก่งแต่เป็นคนที่ช่วยองค์กรสร้างเงินลดความเสี่ยงหรือทำงานได้เร็วกว่าเดิมเริ่มคืนนี้ด้วยการเปิดกระดาษ1แผ่นแล้วเขียนว่าถ้างานหลักหายไปใน90วันผมขายอะไรให้ตลาดได้ทันทีอย่าเขียนตำแหน่งงานอย่าเขียนชื่อบริษัทให้เขียนความสามารถที่คนยอมจ่ายเงินจริงเช่นปิดการขายให้ร้านเล็กทำแดชบอร์ดให้ทีมตัดวิดีโอเพื่อธุรกิจหรือใช้ AI ลดเวลางานซ้ำซากจากนั้นเลือก1ทักษะทำพอร์ตโฟลิโอขนาดเล็กภายใน30วันไม่ต้องรอเก่งไม่ต้องรอใบรับรองพ
ราะตลาดในวิกฤตไม่ได้ถามว่าคุณเรียนจบอะไรมันถามว่าคุณลดปัญหาอะไรได้บ้างคนที่มีทางเลือกไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลงเท่าคนอื่นแต่ต่อให้คุณมีทักษะหลายทางถ้าเงินยังไหลเข้ามาแค่ครั้งเดียวต่อเดือนคุณยังมีจุดอ่อนที่เงียบกว่าเดิมตอนนี้ลองตอบตัวเองตรงๆหากรายได้หลักคุณหายไป90วันทักษะไหนของคุณที่เปลี่ยนเป็นเงินได้จริงพิมพ์ชื่อทักษะนั้นไว้ในคอมเมนต์ไม่ใช่เพื่อให้ผมชมแต่เพื่อบังคับให้คุณเห็นว่าคุณกำลังถืออาวุธอยู่หรือถือแค่ชื่อตำแหน่งงานคนที่ยังตอบไม่ได้อ่อนแอแต่กำลังเห็นรอยรั่วของตัวเองก่อนพายุมาและการเห็นรอยรั่วตอนนี้ยังถูกกว่าการซ่อมมันตอนเรือกำลังจมกลยุทธ์ที่ 2 สร้างเครื่องจักรกระแสเงินสดครับหลายคนได้ยินคำว่าเศรษฐกิจพังแล้วรีบคิดว่าต้องเก็บเงินสดให้มากที่สุดเงินสดสำคัญครับโดยเฉพาะในช่วงที่รายได้ไม่แน่นอนแต่ถ้าคุณมีแค่เงินก้อนที่นอนนิ่งคุณกำลังเอาถังน้ำไปวางกลางแดดโดยหวังว่ามันจะเต็มขึ้นเองเงินเฟ้อไม่จำเป็นต้องพังบัญชีคุณในวันเดียวมันค่อยๆลดกำลังซื้อของเงินทุกก้อนของที่เคยซื้อได้ราคาสูงขึ้นค่าใช้จ่ายเดิมหนักขึ้นและเงินออมที่ไม่มีหน้าที่ผลิตอะไรกำลังเสียแรงซื้ออยู่เงียบๆผู้ร้ายของข้อนี้คือภาพลวงตาเงินก้อนมันทำให้คุณรู้สึกมั่นคงเพราะยอดเงินในบัญชีดูใหญ่ขึ้นทั้งที่ระบบการเงินกำลังกัดมูลค่าจริงของมันและยิ่งคุณไม่มี cash flow คุณยิ่งต้องขายเวลาเพิ่มเพื่อรักษาชีวิตแบบเดิมคนที่มีเงินเก็บแต่ไม่มีรายได้เสริมอาจอยู่รอดได้พักหนึ่งแต่เขายังต้องรอให้เงินก้อนลดลงทุกเดือนอย่าเข้าใจผิดผมไม่ได้กำลังบอกให้คุณเอาเงินฉุกเฉินทั้งหมดไปลงทุนเสี่ยงนั่นคือพฤติกรรมแมงเม่าที่อยากรวยเร็วแล้วใช้คำว่า passive income มาหลอกตัวเองโครงสร้างที่คนมีวินัยใช้คือแยกเงินเป็นหน้าที่เงินฉุกเฉินมีหน้าที่ซื้อเวลาเงินใช้จ่ายมีหน้าที่รักษาชีวิตและเงินสร้างโอกาสมีหน้าที่สร้าง cash flow เมื่อคุณแยกหน้าที่เงินจะไม่ตีกันและอารมณ์จะไม่มาขโมยแผนของคุณกรณีของธุรกิจแฟรนไชส์แมคโดนัลด์ทำให้เห็นภาพนี้ชัดมากคนส่วนใหญ่มองว่าธุรกิจนี้ขายเบอร์เกอร์แต่โมเดลของบริษัทเชื่อมรายได้จากค่าธรรมเนียมค่าเช่าและส่วนแบ่งจากการดำเนินงานของร้านจุดสำคัญไม่ใช่คุณต้องไปเปิดแฟรนไชส์แต่คือคนที่วางระบบเก่งไม่มองหาเงินก้อนครั้งเดียวเขาสร้างเครื่องที่ทำให้เงินไหลกลับมาเป็นรอบรายได้ที่ดีไม่ใช่รายได้ที่ดูใหญ่ครั้งเดียวแต่คือรายได้ที่กลับมาให้คุณมีเวลาคิดวางแผนและไม่ต้องก้มหัวให้ทุกวิกฤตสำหรับคนเงินเดือนเครื่องจักรผลิตเงินไม่จำเป็นต้องใหญ่มันอาจเริ่มจากดิจิทัลโปรดักต์เล็กๆเทมเพลตที่คุณทำจากความเชี่ยวชาญคอร์สสั้นที่แก้ปัญหาเฉพาะทางงานรับจ้างที่เปลี่ยนเป็นแพ็กเกจรายเดือนหรือสินทรัพย์ที่คุณเข้าใจความเสี่ยงจริงและสร้างกระแสเงินสดตามกรอบที่คุณรับได้ประเด็นคืออย่าเอาชีวิตไปผูกกับการรอเงินเดือนเพียงอย่างเดียวเพราะเงินเดือนคือ active income เมื่อคุณหยุดระบบก็หยุดจ่ายแต่รายได้เสริมที่ถูกออกแบบดีคือการเปลี่ยนความรู้เวลาหรือเงินบางส่วนให้กลับมาทำงานซ้ำโดยไม่เริ่มจากศูนย์ทุกเดือนเริ่มจากเป้าหมายเล็กแต่จริงเช่นสร้างรายได้เพิ่มให้ครอบคลุมค่าเดินทางหรือค่าสาธารณูปโภค1รายการก่อนแล้วค่อยขยายระบบอย่าดูถูกเงิน 2,000 หรือ 5,000 บาทต่อเดือนถ้ามันเข้ามาอย่างสม่ำเสมอเพราะในวิกฤตเงินก้อนเล็กที่มีระบบมีค่ากว่าแผนใหญ่ที่ยังอยู่ในหัวแต่มีจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดพออยากสร้างรายได้เพิ่มก็รีบซื้อเครื่องมือสมัครสมาชิกหลายเจ้าจ่ายคอร์สเต็มบัตรและเปิดภาระใหม่โดยยังไม่มีรายได้ใหม่แม้แต่บาทเดียวเครื่องจักรที่ยังไม่ผลิตเงินแต่กินเงินคุณทุกเดือนไม่ใช่สินทรัพย์ครับมันคือหนี้ที่แต่งตัวดูฉลาดก่อนเริ่มรายได้เสริมทุกอย่างให้ถามคำถามเดียวต้นทุนนี้คืนเงินให้ผมได้ภายในกี่เดือนถ้าตอบไม่ได้ให้หยุดก่อนเพราะวิกฤตไม่ได้ฆ่าคนที่เริ่มช้าแต่มันฆ่าคนที่สร้างภาระด้วยความตื่นเต้นเงินสดทำให้คุณไม่ตายแต่ cash flow ทำให้คุณไม่ต้องคุกเข่าและก่อนจะสร้างกระแสเงินสดให้แรงขึ้นคุณต้องตัดของที่ดูดเลือดออกจากชีวิตก่อนเพราะเรือลำไหนก็ไปไม่ถึงฝั่งถ้ายังมีรูรั่วอยู่ใต้ท้องเรือเงินที่รั่วออกไปทุกเดือนไม่ได้ดังเหมือนหนี้ก้อนใหญ่แต่มันทำลายอำนาจต่อรองของคุณได้เงียบกว่าเพราะวันที่รายได้สะดุดภาระทุกบาทจะกลายเป็นคนคุมชีวิตคุณและเมื่อเรือลดดูรั่วได้แล้วคำถามต่อไปคือคุณจะเอาแรงที่เหลือไปพยุงชีวิตหรือจะใช้มันสร้างพื้นที่ให้ตัวเองเลือกอนาคตได้ครับ
บางภาระไม่ได้อยู่ในใบแจ้งหนี้มันอยู่ในความกลัวว่าจะดูจนกว่าคนอื่นและความกลัวแบบนี้แพงกว่าดอกเบี้ยเสียอีกกลยุทธ์ที่ 3. ล้างหนี้ล่องหนก่อนพายุเข้าครับลองนึกภาพคน2คนได้เงินเดือนเท่ากันคนแรกมีรถที่ผ่อนสูงค่าสมาชิกหลายแพลตฟอร์มค่าอาหาร Delivery และค่าใช้จ่ายเพื่อรักษาภาพลักษณ์อีกคนไม่ได้ใช้ชีวิตฝืดเคืองกว่าแต่เขารู้ว่าเงินทุกก้อนต้องมีหน้าที่คนแรกบอกว่าตัวเองมีรายได้ 40,000 บาทแต่ความจริงเขามีรายได้หลังถูกภาระหักไปแล้วนิดเดียวคนที่2อาจได้เงินเดือนเท่ากันแต่เขามีพื้นที่หายใจมากกว่าเพราะชีวิตไม่ได้ถูกล็อกด้วยยอดตัดบัญชีผู้ร้ายของข้อนี้คือหนี้ล่องหนมันไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดทันทีเพราะแต่ละรายการดูเล็กดูสมเหตุสมผลและมีข้ออ้างรองรับเสมอค่าสมาชิก299 บาทดูไม่หนักบริการผ่อน 0% ดูไม่อันตรายกาแฟแก้วละ150 บาทดูเหมือนรางวัลเล็กๆแต่เมื่อทุกอย่างจับมือกันมันจะกลายเป็นระบบดูดเลือดที่ดึงเงินออกจากอนาคตของคุณทุกเดือนกลไกนี้เรียกว่า mental accounting สมองชอบแยกค่าใช้จ่ายเป็นคนละก้อนจึงไม่รู้สึกถึงน้ำหนักรวมของมันคุณไม่เจ็บกับเงิน199 บาท499 บาทหรือ 1,290 บาทเพราะสมองมองมันเป็นเรื่องย่อยทั้งที่บัญชีธนาคารมองมันเป็นเลือดก้อนเดียวกันและยังมีอีกตัวที่อันตรายกว่าคือภาษีสังคมเงินที่คุณจ่ายเพราะกลัวถูกมองว่าตามไม่ทันต้องแต่งตัวให้ดูพร้อมต้องไปทุกทริปต้องเปย์ทุกมื้อต้องมีของที่คนรอบตัวมีคนส่วนใหญ่เรียกสิ่งนี้ว่าการใช้ชีวิตแต่ในเชิงกลยุทธ์มันคือการเช่าการยอมรับคุณจ่ายเงินจริงเพื่อซื้อความรู้สึกว่าตัวเองยังอยู่ในกลุ่มทั้งที่กลุ่มนั้นจะไม่จ่ายบินแทนคุณแม้แต่บาทเดียววิกฤตจะเปิดโปงความจริงข้อนี้ทันทีวันที่รายได้หายไปคนที่เคยปรบมือให้ไลฟ์สไตล์คุณจะไม่ได้มาช่วยแบกรายเดือนของคุณครับให้ทำ Invisible Debt Audit แบบตรงไปตรงมาเปิดรายการเดินบัญชี90 วันย้อนหลังแล้วแบ่งทุกค่าใช้จ่ายเป็น4 กลุ่มค่าอยู่รอดค่าเพิ่มรายได้ค่าความสุขจริงและค่าที่จ่ายเพราะกลัวสายตาคนอื่นอย่าหลอกตัวเองว่าเรื่องนี้ทำยากมันไม่ได้ยากมันแค่เจ็บเพราะคุณจะเห็นว่าหลายอย่างที่เรียกว่าความจำเป็นจริงๆคือเครื่องมือกลบความไม่มั่นใจตัดก่อน3 อย่างรายจ่ายที่ไม่ได้ใช้เกิน30 วันหนี้ผ่อนที่ไม่ได้สร้างรายได้และภาระที่เกิดจากการรักษาภาพลักษณ์คุณไม่ต้องตัดทุกความสุขออกจากชีวิตแต่ต้องเลิกเรียกความอยากว่าเป็นความจำเป็นในช่วงวิกฤตบริษัทที่รอดไม่ใช่บริษัทที่มีรายได้มากที่สุดแต่คือบริษัทที่ควบคุมต้นทุนและกระแสเงินสดได้ดีที่สุดชีวิตคุณก็เช่นกันรายได้สูงไม่ได้แปลว่าปลอดภัยถ้าค่าใช้จ่ายสูงกว่าเสมอลองดูสุมาอี้ใน3 ก๊กเขาไม่ได้ชนะเพราะวิ่งออกไปรบทุกครั้งเขารอรักษากำลังและไม่เผาทรัพยากรในวันที่คู่แข่งรีบพิสูจน์ตัวเองจนกำลังร่อยหรอความอดทนของเขาไม่ใช่ความขี้ขลาดมันคือการไม่ยอมจ่ายต้นทุนที่ไม่จำเป็นคุณไม่จำเป็นต้องหนีออกจากโลกสังคมแต่ต้องรู้ว่าอะไรคือค่าใช้จ่ายเพื่อชีวิตและอะไรคือค่าผ่านประตูเพื่อให้คนอื่นยอมรับนี่คือจุดที่ต้องส่องกระจกตัวเองถ้ารายได้คุณหยุด3 เดือนรายการไหนจะยังตัดเงินจากบัญชีคุณอยู่พิมพ์มา1 คำก็พอครับรถคอนโดบัตรหรือภาพลักษณ์เพราะสิ่งที่คุณกล้าตั้งชื่อได้คือสิ่งที่คุณเริ่มควบคุมได้อย่ารอให้วิกฤตเป็นคนตรวจบัญชีให้เพราะตอนนั้นคุณจะไม่มีสิทธิ์เลือกว่าตัดอะไรระบบจะตัดให้และมันมักตัดในวันที่แพงที่สุดเมื่อภาระเบาลงเงินที่เหลือไม่ควรถูกใช้ไปกับการฉลองมันต้องถูกเปลี่ยนเป็นกระสุนเพราะโชว์ที่คนส่วนใหญ่กำลังขายของดีทิ้งจะมีคนบางกลุ่มเตรียมเงินไว้เพื่อซื้ออนาคตของตัวเองคนจำนวนมากคิดว่าตัวเองกลัวความเสี่ยงแต่พอเห็นกราฟแดงพวกเขากลับยอมขายสินทรัพย์ดีในราคาที่คนอื่นกำลังรอซื้อนี่ไม่ใช่การบริหารความเสี่ยงนี่คือการเอาอารมณ์ไปเซ็นอนุมัติความเสียหายกลยุทธ์ที่ 4 สร้างกองทุนฉวยโอกาสครับคือ 1. ตลาดเต็มไปด้วยพาดหัวข่าวน่ากลัวคนเปิดแอปลงทุนเห็นสีแดงเต็มหน้าจอแล้วรีบกดขายเพราะต้องการหยุดความเจ็บในอีกฝั่งหนึ่งมีคนที่ไม่ได้ดีใจกับวิกฤตแต่เขามีเงินสำรองมีแผนและมีรายการสินทรัพย์ที่ศึกษาไว้แล้วความต่างไม่ได้อยู่ที่ใครฉลาดกว่าแต่อยู่ที่ใครมีสิทธิ์ตัดสินใจตอนโลกกำลังสั่นคนที่ไม่มีเงินสำรองถูกบังคับให้ขายคนที่มีสภาพคล่องเลือกได้ว่าจะรอหรือซื้อผู้ร้ายของข้อนี้คือ Panic Sell มันใช้ความกลัวสูญเสียเป็นอาวุธแล้วบังคับให้คุณตัดสินใจในจังหวะที่ข้อมูลและอารมณ์กำลังแย่ที่สุดสมองมนุษย์มี loss aversion ความเจ็บจากการขาดทุนมักรุนแรงกว่าความสุขจากกำไร
เมื่อเห็นมูลค่าลดลงสมองไม่ได้ถามก่อนว่าสินทรัพย์นี้ยังดีไหมธุรกิจยังแข็งแรงไหมมันถามแค่ว่าทำอย่างไรให้ความเจ็บหยุดเดี๋ยวนี้และนี่คือเหตุผลที่คนมีสภาพคล่องแผนและวินัยรับความเสี่ยงมักมองเห็นโอกาสในวิกฤตไม่ใช่เพราะพวกเขารู้อนาคตหรือมีเวทมนต์แต่เพราะไม่ต้องเอาทรัพย์สินดีไปขายเพื่อจ่ายบัตรเครดิตหรือค่าใช้ชีวิตเดือนหน้ากองทุนฉวยโอกาสไม่ใช่เงินที่คุณเอาไปเสี่ยงมั่วมันคือเงินที่แยกไว้ต่างหากหลังเงินฉุกเฉินหลังหนี้ดอกเบี้ยสูงและหลังคุณรู้ว่าตัวเองรับความผันผวนได้แค่ไหนหน้าที่ของเงินก้อนนี้คืออะไรคือทำให้คุณไม่ต้องมองวิกฤตจากฝั่งผู้ถูกบังคับแต่มีสิทธิ์มองมันจากฝั่งคนที่คัดเลือกโอกาสต่างกันแค่นี้แต่ผลลัพธ์ต่างกันเป็น10 ปีอย่าเริ่มด้วยคำถามว่าจะซื้ออะไรให้เริ่มด้วยคำถามว่าถ้าราคาลดลงอีกคุณยังนอนหลับได้หรือไม่ตัวอย่างที่ชัดมากคือวอร์เรน บัฟเฟตต์ในแนวคิดการลงทุนของเขาการมีสภาพคล่องทำให้บริษัทสามารถรับมือช่วงตลาดตึงตัวและเลือกลงทุนเมื่อราคากับมูลค่าเริ่มห่างกันมากประเด็นไม่ใช่คุณต้องเรียนแบบพอร์ตของบัฟเฟตต์เพราะฐานะความรู้และความเสี่ยงของคุณไม่เท่ากันบทเรียนคือเขาไม่สร้างความมั่งคั่งจากการทายข่าวเขาสร้างมันจากวินัยในการรอและจากการมีเงินพร้อมใช้ในวันที่คนอื่นไม่มีคนที่ไม่มีแผนเห็นราคาลงแล้วเห็นหายนะคนที่มีแผนเห็นรายการตรวจสอบที่ต้องทำเพิ่มคุณต้องสร้าง watch list ก่อนเงินก้อนเลือกสิ่งที่คุณเข้าใจจริงไม่ใช่สิ่งที่กำลังไวรัลดูรายได้หนี้กระแสเงินสดความสามารถแข่งขันและเหตุผลที่คุณอยากถือมันถ้าคุณอธิบายไม่ได้ว่าอะไรทำให้มันมีมูลค่าอย่าเรียกมันว่าการลงทุนเรียกมันว่าการพนันจากนั้นกำหนดกติกาล่วงหน้าเงินก้อนนี้จะทยอยเข้าตามเงื่อนไขอะไรจะไม่แตะเงินฉุกเฉินเด็ดขาดจะไม่ซื้อเพราะพลาดหัวข่าวและจะไม่ลงเงินในสิ่งที่ถ้าหายไปแล้วชีวิตพังคนที่รอซื้อของถูกโดยไม่ศึกษาของนั้นคือคนที่กำลังหาเรื่องขาดทุนแต่คนที่ศึกษาไว้ก่อนกำลังเปลี่ยนความวุ่นวายให้เป็นอำนาจต่อรองอย่าหลงไหลคำว่า buy the dip เพราะราคาที่ลงไม่ได้แปลว่าถูกเสมอธุรกิจที่มีปัญหาเชิงโครงสร้างต่อให้ลดราคาแค่ไหนก็ยังแพงเหมือนบ้านที่ไฟไหม้คุณไม่ได้ซื้อถูกเพราะเจ้าของลดราคาคุณกำลังซื้อภาระซ่อมที่ยังประเมินไม่ได้กองทุนฉวยโอกาสจึงต้องมี2 ชั้นแรกคือเงินสดหรือสินทรัพย์สภาพคล่องที่ทำให้คุณรอดจากเหตุไม่คาดคิดชั้นที่2คือกรอบการตัดสินใจที่กันไม่ให้คุณเอาความโลภปลอมตัวเป็นความกล้าถึงตรงนี้ผมอยากให้คุณเลือกข้างกับตัวเองถ้าตลาดลงแรงคุณกลัวเงินหายหรือคุณกลัวว่าไม่มีเงินพอจะซื้อโอกาสตอบแค่คำว่ากลัวขาดทุนหรือกลัวพลาดโอกาสคำตอบนั้นจะบอกระดับความพร้อมของคุณได้ชัดกว่าคำคมลงทุนทุกเล่มอย่าส่งคลิปนี้ให้ทุกคนแบบสุ่มส่งให้คนที่กำลังมีรายได้แต่ใช้ทุกบาทจนไม่มีสิทธิ์เลือกก่อนที่เขาจะเข้าใจคำว่าวิกฤตจากวันที่ต้องขายสิ่งดีออกไปเพียงเพื่ออยู่รอดอย่างไรก็ตามเงินพร้อมไม่ได้แปลว่าใจพร้อมคุณอาจมีเงินสำรองมี watch list และแผนที่ดีแต่ถ้าทุกเช้าคุณปล่อยให้พาดหัวข่าวมาคุมระบบประสาทสุดท้ายคุณก็จะทำลายแผนตัวเองด้วยมือของตัวเองพายุที่อันตรายที่สุดไม่ได้เริ่มนอกหน้าต่างมันเริ่มจากข้อมูล1 ชิ้นที่ทำให้คุณตัดสินใจเร็วกว่าความจริงกลยุทธ์ที่5กรองข้อมูลก่อนกรองเงินครับลองมองภาพคนทำงานคนหนึ่งตื่นมาเปิดมือถือเจอข่าวบริษัทปลดคนเจอคลิปทำนายเศรษฐกิจพังเจอคนแคปพอร์ตขาดทุนและเจอคนบอกให้รีบซื้อทองก่อนเขาแปรงฟันสมองก็ได้รับสัญญาณภัยเต็มระบบแล้วเมื่อร่างกายอยู่ในภาวะเครียดหรือรับรู้ภัยคุกคามจนคอร์ติซอลสูงขึ้นสมองมีแนวโน้มมองโลกแบบเอาตัวรอดแคบลงเร่งขึ้นและเชื่อสิ่งที่ยืนยันความกลัวคุณจะไม่ถามว่าแหล่งข่าวเชื่อถือได้ไหมคุณจะถามว่าใครกำลังพูดในสิ่งที่ตรงกับความกลัวของผมผู้ร้ายของข้อนี้คืออัลกอริทึมความตื่นตระหนกมันไม่ได้เงินจากการที่คุณสงบมันได้เงินจากเวลาที่คุณหยุดเลื่อนเพราะกลัวข่าวที่น่ากลัวแพร่เร็วกว่าเพราะสมองให้ความสำคัญกับภัยคุกคามนี่คือ negativity bias มันเคยช่วยบรรพบุรุษของเราหนีสัตว์ล่าเหยื่อแต่ในโลกการเงินมันอาจทำให้คุณหนีออกจากแผนในวันที่ควรตรวจข้อมูลเพิ่มอย่าเข้าใจผิดการนิ่งไม่ใช่การเมินความจริงคนโลกสวยไม่ดูข่าวเพราะไม่อยากเครียดคนมีวินัยดูข่าวแต่แยกข่าวออกจากคำสั่งซื้อขายเขาแยก facts ออกจาก emotions แยกข้อมูลจากความเห็นและแยกความเสี่ยงจริงจากเสี่ยงรบกวนในวิกฤตปี 2008 หรือช่วงการระบาดใหญ่
คนที่ตัดสินใจพลาดจำนวนมากไม่ได้ขาด IQ แต่ขาดระบบที่ป้องกันอารมณ์เขาเสพข้อมูลเป็นชั่วโมงแต่ไม่ได้มีข้อมูลดีขึ้นเพราะเนื้อหาจำนวนมากถูกออกแบบมาให้เกิดการตอบสนองไม่ใช่ออกแบบมาให้คุณตัดสินใจแม่นขึ้นคุณกำลังจ่ายด้วยเวลาสมาธิและความนิ่งเพื่อให้แพลตฟอร์มขายความกลัวกลับมาให้คุณทุกวันให้สร้าง Data Filter 3 ชั้นชั้นแรกคือเลือกแหล่งข้อมูลหลักไม่เกิน3แหล่งที่มีข้อมูลต้นทางหรืออธิบายที่มาได้ไม่ใช่คนที่ตัดคลิป30วินาทีแล้วตะโกนว่าตลาดจะพังชั้นที่2คือกำหนดเวลารับข่าวอย่าเปิดข่าวทันทีหลังตื่นหรือก่อนนอนเพราะ2ช่วงนั้นสมองเปราะบางต่อการตั้งโปรแกรมคุณไม่ต้องรู้ทุกความเคลื่อนไหวคุณต้องรู้เฉพาะสิ่งที่เปลี่ยนแผนของคุณจริงชั้นที่3คือ decision delay ถ้าข่าวทำให้คุณอยากซื้ออยากขายอยากกู้หรืออยากลาออกภายใน10นาทีห้ามตัดสินใจในวันนั้นเขียนเหตุผลลงกระดาษรอให้ระบบประสาทกลับสู่ปกติแล้วกลับมาดูว่าคุณมีหลักฐานหรือมีแค่ความรู้สึกความนิ่งไม่ใช่บุคลิกมันคือระบบที่คุณสร้างขึ้นเพื่อไม่ให้ความกลัวมาใช้มือคุณทำลายอนาคตโจโฉมีชื่อเสียงเรื่องการตัดสินใจเด็ดขาดแต่ความเด็ดขาดที่แท้ไม่ใช่ตอบสนองเร็วที่สุดคือรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องใช้ข้อมูลเมื่อไหร่ต้องรอและเมื่อไหร่ต้องไม่ปล่อยให้ฝูงชนกำหนดจังหวะในสนามที่คนทั้งเมืองวิ่งตามข่าวลือคนที่ยังอ่านเกมจากเสบียงกำลังคนและผลประโยชน์มักเห็นความจริงก่อนเสียงโห่ร้องเสมอสำหรับชีวิตจริงให้มี Crisis Dashboard ของตัวเองติดตามเงินสดที่มีภาระรายเดือนรายได้หลักรายได้เสริมหนี้ดอกเบี้ยสูงและเป้าหมายลงทุนถ้าข่าวไม่เปลี่ยนตัวเลข6ตัวนี้มันอาจสร้างอารมณ์ได้แต่ไม่ควรมีอำนาจสั่งชีวิตคุณและต้องยอมรับความจริงอีกอย่างบางคนติดข่าวร้ายเพราะข่าวทำให้รู้สึกว่าตัวเองเตรียมตัวแต่การรู้ข่าวไม่เท่ากับการเตรียมพร้อมคุณอาจรู้ว่าเศรษฐกิจแย่ทุกวันแต่ถ้ายังไม่มีเงินฉุกเฉินไม่มีทักษะเพิ่มไม่มี cash flow ไม่มีการลดภาระคุณไม่ได้กำลังเตรียมตัวคุณแค่กำลังเสพความกลัววันที่ข่าวร้ายมาคุณไม่จำเป็นต้องมั่นใจว่าทุกอย่างจะดีแต่ต้องมั่นใจว่าแผนของคุณไม่ถูกสร้างจากความตื่นตระหนกนี่คือ identity shift ที่คุณต้องเลิกเป็นคนที่รอให้โลกสงบแล้วค่อยเริ่มวางแผนเพราะโลกไม่เคยสงบพอสำหรับคนที่ชอบเลื่อนการตัดสินใจคุณต้องกลายเป็นคนที่สร้างระบบจนข่าวร้ายมีสิทธิ์แค่แจ้งข้อมูลแต่ไม่มีสิทธิ์คุมชีวิตพายุเศรษฐกิจอาจมาเร็วหรือช้าแต่คนที่มีทักษะมี cash flow ภาระต่ำมีเงินรอโอกาสและมีใจที่ไม่ถูกข่าวลากจะไม่เหมือนคนเดิมอีกต่อไปเขาไม่ได้ขอให้โลกแฟร์เขาเตรียมตัวให้โลกทำร้ายยากขึ้นตอนต้นคุณอาจคิดว่าวิกฤตคือเรื่องของรัฐบาลตลาดหุ้นบริษัทใหญ่หรือคนที่มีเงินเยอะแต่ตอนนี้คุณเห็นแล้วว่าวิกฤตเริ่มในชีวิตคนธรรมดาตั้งแต่วันที่รายได้มีทางเดียววันที่เงินเก็บไม่มีหน้าที่และวันที่ภาระรายเดือนมากกว่าพื้นที่หายใจคุณไม่จำเป็นต้องรอให้เศรษฐกิจพังเพื่อรู้ว่าโครงสร้างการเงินของตัวเองเปราะบางแค่ไหนครับทักษะที่ตลาดต้องการคือประกันรายได้ของคุณ Cash flow คือเครื่องยนต์ที่ไม่ปล่อยให้ชีวิตหยุดตามเงินเดือนการล้างหนี้ล่องหนคือการตัดโซ่ที่คนอื่นมองไม่เห็นกองทุนฉวยโอกาสคือสิทธิ์ในการเลือกเมื่อคนอื่นถูกบังคับและ Data Filter คือเกราะที่ป้องกันไม่ให้อารมณ์เผาแผลนทั้งหมดทั้ง5ข้อไม่ใช่เคล็ดลับรวยเร็วแต่มันคือระบบเดียวกันระบบที่เปลี่ยนคุณจากคนที่ถูกพายุพัดไปเป็นคนที่ยืนอยู่กับพื้นของตัวเองอย่าพยายามทำทุกอย่างคืนนี้เลือก1จุดที่เปราะที่สุดก่อนถ้าทักษะคุณมีทางเดียวให้เริ่มเพิ่มมูลค่าถ้าเงินรั่วให้เปิดบัญชีตรวจมันถ้าไม่มีเงินรอโอกาสให้เริ่มสร้างกองแรกและถ้าข่าวกำลังคุมใจคุณให้ตัดเสียงรบกวนออกคนที่เปลี่ยนชีวิตไม่ใช่คนที่ไม่กลัววิกฤตแต่คือคนที่ไม่ยอมให้ความกลัวเป็นผู้จัดสรรอนาคตของตัวเองถ้า5ข้อนี้ทำให้คุณเห็นจุดที่ต้องแก้ให้คอมเมนต์เพียงเลขเดียวว่าคุณจะเริ่มจากข้อไหนการเลือกจุดเริ่มต้นคือการหยุดปล่อยให้ชีวิตไหลตามแรงเฉื่อยแต่การตั้งรับอย่างเดียวยังไม่พอคุณอาจป้องกันเงินตัวเองได้แล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะสร้างรูปแบบรายได้ที่มี leverage และไม่ต้องขายเวลาทั้งชีวิตอย่างไรคลิปบนหน้าจอจะพาคุณไปดูวิธีสร้างรายได้เสริมที่ไม่กลายเป็นภาระใหม่ในวันที่เศรษฐกิจไม่แน่นอนคนที่ไม่มีแผนมองวิกฤตเป็นจุดจบคนที่สร้างระบบมองเห็นราคาที่โลกกำลังลดให้
และนี่คือ Money Control สวัสดีครับ